ก็เป็นเซ็นลิขสิทธิ์อ่ะแม่กินขยะปั๊บก็ ไม่มีประโยชน์แล้วก็เสีย สวัสดีครับผมชื่อนายครับเครื่องยนต์รถ SUV เนี่ยครับจากที่มากขึ้นครับหนักตัวรถเยอะขึ้นแต่รับน้ำหนักผู้โดยสารกับภาระนะครับมีกฎหมายแต่งตั้งครับผู้บริหารเครื่องยนต์ทุกวัน
พาแขกมาที่นี่ก่อนแต่ว่าต้องทำอะไรอ่ะอันนี้มาส่งถูกกว่าดังซื้อเดินแย่เดี๋ยวไปว่าจะเครียดขนาดนั้นเลยเหรอวะไปเดินไปดูเผื่อของเล่นอยู่